เบิร์ดได้เจ้าสองตัวเฮ้ยนั่นนี่แหละเด็กเสือเนี่ยนี่อะไรมาถึงหรอห้องระเบียงเลยไว้เขาแต่นี้ไหมห้องรุ่มต้องเห็นป้ายหนังมองเนี่ยขึ้นพักกันดื้อดัง